ตัว2 อาทิตย์เนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นคลิปแรกของเรานะคะก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์โควิดให้ฟังนะช่วงกักตัวอะไรอย่างนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะเราไม่ได้กลับไทยเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะปลอดภัยกว่ากับการที่กลับไทยแล้วก็เราไม่ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนถ้าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเนี่ยเขาจะบังคับให้กลับไทยใช่ไหมแต่ว่าเรามาเองเพราะฉะนั้นเราก็เรียกได้ว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือว่าเราจะกลับไทยถ้าวีซ่าไม่หมดส่วนใหญ่แล้วนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาโครงการเขาก็จะกลับไทยกันหมดเลยเพราะว่าโครงการเหมือนเขาจะไม่รับผิดชอบถ้าสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งตัวกลับไทยหมดเลยไม่ว่าใครจะเพิ่งมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งกลับไทยหมดเลยคือแบบน่าเสียดายมากแล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเรากักตัวที่นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นเวลา2 เดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลยไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจอใครเลยก็คือกักตัวอยู่แต่ในบ้านแล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อีกอย่างนึงเราชอบการจัดการของที่นี่มากๆคือเขาเปลี่ยนไปเลเวล 4ก็คือเฟส 4เร็วมากๆเฟส 4นี่คือแบบล็อกดาวน์ทุกอย่างแบบห้ามออกจากบ้านคนทำงานก็ต้อง work from home นักเรียนก็คือต้อง study from home เขาจะมีคอร์สออนไลน์แบบเรียนออนไลน์มาให้นะคะโอเคเราขอย้อนกลับไปเดือนมีนาคมที่ตอนนั้นเริ่มมีโควิดหนักมากขึ้นนะตอนนั้นเราอยู่ประมาณเลเวล 2รับรู้ข่าวสารกับโควิดทุกอย่างแต่ว่ายังไม่เลเวล 3แล้วก็คือยังไปโรงเรียนได้ปกติไปอะไรอย่างนี้ได้ปกติใช้ชีวิตเหมือนปกติเลยประมาณท้ายเดือนมีนาเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จะมีใบฟอร์มมาให้นักเรียนทุกคนกรอกว่าเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้วันละกี่ชั่วโมงแล้วก็ปกติเราเล่นคอมเล่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยเป็นเวลากี่ชั่วโมงทุกคนมีแล็ปท็อปไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะให้เป็นการให้มาเรียนที่บ้านก็คือเป็นคอร์สออนไลน์นะคะก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นมาไม่กี่อาทิตย์เนี่ยโรงเรียนปิดแต่ของเราได้หยุดก่อนเราหยุดเองแบบไม่เกี่ยวกับที่โรงเรียนเพราะว่าเหมือนโฮสต์เราเหมือนเขาแค่ป่วยแบบป่วยปกติคือแค่ป่วยไม่มีการไอนิดเดียวเขาก็ให้อยู่บ้านแล้วไม่ให้ออกไปไหนเลยทุกคนต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองแล้วก็ซึ่งดีมากคือคนที่มีความรับผิดชอบกับตัวเองมากไม่ได้เป็นอะไรมากเลยแต่ว่าเขาก็รักษาตัวเองเขารับผิดชอบตัวเองพอโฮสต์เราป่วยคนนึงอย่างเงี้ยแล้วทุกคนในบ้านก็คือทุกคนต้องหยุดหมดเลยเพราะว่าเหมือนถ้าสมมติว่าเขาเป็นจริงๆแล้วทุกคนในบ้านก็คืออยู่ในความสุ่มเสี่ยงทั้งหลายเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องหยุดเราก็เลยได้หยุดด้วยนะคะแต่ว่าหยุดไม่นานเราหยุดแค่วันเดียวหรือ2 วันนั่นแหละแล้วโรงเรียนก็สั่งปิดเลยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนเข้าเลเวล 4แล้วแบบคือนายกประกาศทุกอย่างแบบทุกคนประกาศหมดเลยว่าเลเวล 4แล้วก็มีแจ้งเตือนในโทรศัพท์ด้วยเป็นalertเป็นข้อความ alert ออกมานะบอกว่าเนี่ยเราเลเวล 4แล้วนะซึ่งตอนนั้นที่ประเทศอื่นเอายกตัวอย่างประเทศไทยแล้วกันNo God ประเทศไทยอยู่แค่เฟส 2อยู่เลยทั้งที่เคสมันเยอะมากๆแล้ว500แล้วมั้งน่าจะ500แล้วแต่ว่ายังอยู่แค่เฟส 2อยู่เลยแต่ว่าที่เนี่ยคือเฟส 4เนี่ยไม่ได้แปลว่ามันร้ายแรงหรือว่าอะไรนะมันเป็นการที่ให้ทุกคนอยู่กับบ้านมันจะช่วยทำให้ไม่มีเคสมากขึ้นคนป่วยอาจจะน้อยลงคนติดเชื้ออาจจะน้อยลงเขาก็เลยให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้านเป็นการล็อกดาวน์ซึ่งดีมากๆเรารู้สึกว่าคือเขาเสียรายได้แบบจากนักท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเสียรายได้นะแต่ว่าห่วงคนในประเทศมากกว่าเขาเอานักท่องเที่ยวกลับหมดเลยนักท่องเที่ยวต้องกลับหมดเลยนักท่องเที่ยวบางคนกลับไม่ทันเขาก็ไม่ให้ออกจากประเทศเขาปิดประเทศไม่ให้คนนอกเข้าไม่ให้คนในออกอย่างเงี้ยเลเวล 4เรากักตัวประมาณ2 อาทิตย์ถึง3 อาทิตย์น่าจะประมาณนี้ไม่น่าเกินนี้น่าจะเดือนนึงแล้วแหละมันคือมันนานมากๆมันแบบ2 เดือนแล้วที่เราอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยพอเรากักตัวแล้วใช่ไหมคะทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีเว็บของทางโรงเรียนอยู่แล้วแบบโดยปกติอยู่แล้วที่เรียนปกติเนี่ยเขาก็จะมีเว็บออนไลน์ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็มีคอร์สที่เราลงเอาไว้ในการเรียนแบบทุกวิชาเลยเราก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้คุณครูแต่ละวิชาเขาก็จะลงเอาไว้ว่าเนี่ยเป้าวีคนี้จะทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้มีงานอะไรให้ทำบ้างแล้วก็ทางเว็บไซต์ของโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีคอนเฟอเรนซ์ก็คือเป็นเหมือนมีตติ้งเหมือนซูมเหมือนที่แบบที่ไทยเราก็ทำแบบเป็นคอร์สออนไลน์อย่างนั้นก็คือเหมือนกันเขาก็จะนัดวันเวลามาเนี่ยแบบพรุ่งนี้เราจะคอนเฟอเรนซ์กันคือเราจะมีกันเราจะมาพูดคุยกันซึ่งก็ไม่ได้กระทบอะไรกับการที่ไม่ได้ไปโรงเรียนมากมันก็เหมือนกันเลยแถมมีความรู้สึกมันสบายกว่า เราไม่ต้องไปโรงเรียนเราตื่นกี่โมงก็ได้เราแค่ทำงานตามที่ครูเขาสั่งเอาไว้บางวันเราอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเราอาจจะมีมีตติ้งแบบหลายๆวิชาของครูหลายๆคนพร้อมกันอย่างเงี้ยก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อยเท่ากับไปโรงเรียนขอสารภาพว่าจริงๆแล้วที่หยุดมาเนี่ยแบบกักตัวมาแล้วก็เรียนคอร์สออนไลน์มาเนี่ยคือแบบขี้เกียจมากแบบแทบไม่ทำอะไรเลยแต่ว่าก็คือทำนะทำก่อนส่งแบบไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยโอเคเรื่องเรียนจบไปแล้วต่อมาก็เรื่องอาหารการกินบ้างกักตัว2 อาทิตย์เนี่ยหิวโหยมากกับการที่ปกติเราหลังเลิกเรียนอย่างเงี้ยเราจะไปกินซูชิที่ร้านมันจะมีร้านหนึ่งอยู่ข้างๆนิวเวิลด์ก็คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะแล้วก็จะไปกินซูชิที่นั่นบ่อยมากแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ได้ออกจากบ้านเลยก็คือไม่ได้กินอะไรเลยอาหารที่อยากกินร้านอาหารไทยก็ไม่ได้ไปอยู่
อยู่แต่ในบ้านโฮสเราจะเป็นคนจัดการเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินทุกอย่างโฮสเราบอกว่าเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยไปได้แค่คนเดียวเข้าได้แค่คนเดียวแต่สำหรับครอบครัวหนึ่งอะไปได้แค่คนเดียวตอนนั้นเราไปกับโฮส2 คนโฮสเราบอกว่าให้ทำเป็นไม่รู้จักกันแบบมันเข้าได้แค่คนเดียวเวลาซื้อของอย่างเงี้ยก็ต้องเข้าได้แค่คนเดียวเพราะว่าเขาไม่อยากให้ทุกคนแย่งกันเหมือนแบบบ้านเนี้ยได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือเขาจะให้ทุกคนเท่าเทียมกันมากๆเพราะฉะนั้นเขาน่าจะให้ครอบครัวหนึ่งคนอะมาซื้อได้แค่คนเดียวงงไหม นั่นแหละเราตอนนั้นอะไปซูเปอร์มาร์เก็ตคือคนต่อแถวเยอะมากน่าจะมากักตุนอะไรกันนี้สิ่งที่ขาดเลยแทบไม่มีเลยก็คือแบบโซเอาเลยนะแป้งขนมปังอะไรพวกนี้เพราะว่าคือคนที่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะกินขนมปังเป็นเมนฟู้ดเป็นอาหารหลักเหมือนเรากินข้าวอย่างเงี้ยแบบที่ไทยข้าวก็จะสำคัญมากใช่ไหมเพราะมันเป็นแบบเมนของเราเลยแต่ว่าอันนี้นะขนมปังเรื่องอาหารก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแค่ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าคือเนี่ย อยากออกไปข้างนอกอยากไปกินเหมือนที่เคยกินแบบอยากออกไปกินอาหารไทยอะไรเงี้ย2 เดือนใช่ไหมที่กักตัวไม่ได้กินอาหารไทยเลยไม่ได้กินอะไรที่อยากกินเลยแต่ว่าโฮสเราดีมากเราบอกว่าแบบเนี่ยแบบอยากกินอาหารญี่ปุ่นมากคิดถึงอาหารญี่ปุ่นมากเขาก็ทำให้กินอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ดีมากเขารู้อยู่แล้วแบบการที่เราต้องมากักตัวแบบต่างแดนอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนไม่ได้คาดฝันไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอ่ะเขาก็เลยน่าจะอยากทำให้ทุกคนแบบ not concerned about this คือให้มีความสุขที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ถามว่าถ้าถามว่ากักตัวเราทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้านอย่างนี้เราเรียนคอร์สออนไลน์ใช่ไหมก็ไม่ได้เรียนอะไรขนาดนั้นนะก็มีเรียนคอร์สออนไลน์บ้างค่ะตามที่เขาบังคับมาก็คือเรียนคอร์สออนไลน์บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอะอยู่แต่ในห้องแล้วก็นอนเล่นลงไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นมานอนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรอะจะบอกว่าคิดในทางกลับกันอะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะกับการที่แบบเราได้ใช้ชีวิตกับตัวเองมากขึ้นไหมเราได้คิดอะไรกับตัวเองมากขึ้นเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำบางทีเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยไปเรียนหรืออะไรเงี้ยเราเรียนหนักอาจจะไม่มีเวลาหรือบางคนผู้ใหญ่เนี่ยเขาไปทำงานเขาอาจจะไม่มีเวลามานั่งทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยทำให้เราเห็นเลยว่าเรามีสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นอย่างเช่นเราได้วาดรูปปกติเราไม่ค่อยวาดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอยู่บ้านกักตัวเราไม่มีอะไรทำเราก็เลยนั่งวาดรูปอ่านหนังสืออย่างเงี้ยแทบเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเรามานั่งอ่านหนังสือกักตัวก็ไม่ได้หมายความว่าเราอยู่แต่ในห้องนะเราก็ต้องออกไปแบบสูดอากาศบ้างอะไรบ้างไม่งั้นก็คงเฉาตายอะเราก็เลยหลังบ้านเราอะมันจะมีส่วนเล็กๆของบ้านอะเราก็แบบออกไปบ่อยๆรู้สึกว่าคือมันไม่ได้อะเราอยู่แต่ในห้องอย่างนี้ไม่ได้มันอึดอัดมากแบบมันรู้สึกอึดอัดจริงๆอะคืออย่างบางคนอย่างเงี้ยเราเห็นนะเขาบอกว่าแบบมันทำให้เป็นแบบซึมเศร้าได้เลยนะคือพอมันไม่มีอะไรทำอะบางคนไม่คิดจะหาอะไรทำจริงๆนอนแบบนอนซมอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบจิตตกอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากิจกรรมให้กับตัวเองวาดรูปเล่นดนตรีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารก็ได้มันมีหลายอย่างให้เราทำเยอะมากบางทีเราไม่มีเวลาทำเนี้ยแต่ว่าเราได้มาทำเพราะว่ามันเป็นช่วงกักตัวเราไม่ได้ออกไปไหนหาอะไรทำให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองโพสิทีฟตลอดเวลาแล้วไม่จำเป็นต้องแบบเหตุการณ์อย่างนี้สถานการณ์แบบนี้แบบแบบมันจะทำอะไรได้แล้วแบบทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยใช่เราทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราทำให้ตัวเองมีความสุขได้ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เขาจะมี social distance ใช่ไหมให้ทุกคนห่างกันแบบ2 เมตรอย่างเงี้ยนอกจากคนในครอบครัวเราห้ามเข้าใกล้ใครเลยแล้วก็แตะของสาธารณะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้คือน่าจะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วโอเคทุกคนจริงๆคลิปนี้มันก็ไม่มีสาระอะไรเลยแบบมาอัปเดตชีวิตให้ทุกคนฟังว่าการใช้ชีวิตกักตัวที่นิวซีแลนด์เป็นเวลา2 เดือนไม่ได้ออกไปไหนมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ถือเป็นโอกาสได้มาบอกทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูนะคะเราเข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วมันน่าอึดอัดใจมากๆเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนเลยเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบอยู่มันก็เกิดขึ้นซึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นคิดซะว่าการที่เราได้กักตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นได้ใช้ชีวิตกับตัวเองมากขึ้นหาอะไรที่ตัวไม่เคยทำมาก่อนหรือบางทีเราอยากทำแต่ว่าเราไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเราก็ได้มีเวลากับตัวเองมากขึ้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกว่าชีวิตห่อเหี่ยวก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ stay safe สุขภาพร่างกายแข็งแรงไปออกกำลังกายบ้างอะค่ะอย่าอยู่แต่ในห้องก็ไปเดินเล่นบ้างอะไรบ้างแล้วก็ social distance ล้างมือตลอดเวลาไม่ใช่ล้างมือตลอดเวลาล้างมือทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราเผลอไปจับของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนควรจะล้างมือจริงๆนะมันสำคัญจริงๆก็ระวังตัวกันด้วยนะคะระวังตัวเองรักษาตัวเองให้ดีแล้วก็ขอให้สถานการณ์นี้หมดไปเร็วๆสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเลเวล3แล้วนะคะเขาเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นเลเวล3เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมั้งเหมือนเขาบอกว่าเนี่ยแบบสถานการณ์มันเริ่มจะดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นเลเวล3แต่ว่าขอให้ทุกคนอยู่กับบ้านไปก่อน work from home ไปก่อนใครที่ work from home ได้ก็ work from home ถ้าเป็นพวกที่เขาต้องจำเป็นต้องไปออฟฟิศหรือว่าอะไรอย่างนี้จริงๆก็ไปได้แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าขอให้อยู่บ้านเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยเราคาดว่าอีก2อาทิตย์น่าจะกลับไปเป็นปกติเป็นเลเวล2หรือไม่ก็เลเวล1ไปเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเราสามารถไปโรงเรียนได้แล้วอีก2อาทิตย์ซึ่งเราก็ดีใจมาก ถ้าหมดโควิดเดี๋ยวก็จะไปทำคลิปนะคะกับเพื่อนแล้วก็อาจจะมีวันเดย์แบบในสคูลแล้วก็หลายๆอย่างที่อยากทำแบบมีเยอะมากๆแบบคิดไปเยอะมากจริงๆก็กักตัวไม่ได้ออกไปไหนก็เลยยังแบบไม่มีโอกาสได้ทำเดี๋ยวถ้าได้ออกไปเมื่อไหร่ได้หมดโควิดเมื่อไหร่เราก็จะไปทำคลิปกันนะคะฝากกด subscribe ด้วยค่ะโอเคบ๊ายบาย